วีซ่าผ่านอยากให้สิ่งที่ปรารถนาได้สำเร็จผลเขาบอกว่า ถ้าไปไหว้ที่นั่นดิ แล้วจะผ่านพอมีคนเคยไปขอแล้วได้แต่ว่าคุณแอนดูจะไปไหมคะ ไป ถ้าถามเมื่อ10 ปีที่แล้วอาจจะบอกว่าไม่ไป แต่มาถามตอนนี้ไปเลยนะแต่ไม่ใช่แค่คุณแอนดู อย่างเงี้ยพวกเราให้ฟังเวลาเราไปทัวร์ต่างประเทศนะคะไกด์เขาก็จะบอกว่าเนี่ยที่นี่ก็มีความเชื่อนะมีสตอรี่เทลลิ่งนะว่าถ้าเกิดใครไปไหว้นะแล้วก็เอามือลูบปั้นอะไรเงี้ยกลับไปจะท้องอะไรเงี้ยคนที่เขาอยากมีลูกเขาก็ไปทำตามเนี่ยก็คือเราทำตามเพราะอะไรไม่ใช่เราเชื่อนะเราอยากมีลูกเราอยากให้วีซ่าผ่าน เราอยากถูกลอตเตอรี่ เราก็เลยเชื่อสิ่งที่เขาพูดนึกออกไหมฮะความเชื่อมันมาจากความอยากเหมือนกันแสดงว่าบางครั้งความเชื่อกับ superstition ก็เหมือนกันบางครั้ง มันมีตัวแยก faith กับ superstition ก็เหมือนกันไม่ผมฟังนิยามเมื่อกี้นะครับผมนึกถึงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า yeah ผมมี belief นะทางวิทยาศาสตร์ว่ามันขึ้นเพราะโลกมันหมุนก็ถูกถ้าเป็นทางศรัทธา faith พระอาทิตย์มันขึ้นเพราะพระเจ้าสร้างโลกเมื่อหลายพันปีที่แล้วให้เราหมุนแล้วก็มันขึ้นมาแล้วถ้าเป็นงมงายหรือ superstition มันขึ้นมาเพราะราหูไปแล้วไม่อยู่นะครับช่วงนี้ก็มาหรือเป็นเทวดาเทพเจ้าหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้มันวิ่งไปแล้วก็ลงนรกอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เขาเชื่อในสมัยกรีกว่ากลางคืนก็พระอาทิตย์กำลังจะลงนรกแล้วก็จะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่างมงายก็ต้องออกในเชิงลบไม่ใช่เหรอครับใช่งมงายในเชิงลบศรัทธาเนี่ยในเชิงบวกเขามีการแบ่งกันแต่ถามว่าแล้วมันแบ่งกันที่อะไรเส้นแบ่งเราก็บอกมันเป็นเส้นขีดระหว่างความเชื่อความศรัทธาและงมงายเนี่ยมันจะต้องมีการพิสูจน์ศรัทธาต้องมีการพิสูจน์เหรอครับใช่บัณฑิตเนี่ยที่ท่านเป็นเจ้าวาดวัดปิยมสวัสดิ์แล้วท่านก็ดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่งเองท่านบอกว่าต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์ด้วยแล้วศาสนาที่เรา